สวัสดีค่ะวันนี้วิจะพามาทำวุ้นกะทิลอยหน้ามะพร้าวอ่อนสูตรนี้เต็มพอดีถาด8 คูณ 8 นิ้วสูง 1.5 นิ้วเนื้อวุ้นนุ่มเด้งนะคะความหวานความมันเนี่ยพอดีเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกันค่ะขั้นตอนแรกเนี่ยวิจะแช่ผงวุ้นนะคะอันนี้เป็นในส่วนของวุ้นใสที่อยู่ด้านล่างค่ะใช้เป็นวุ้นน้ำมะพร้าวน้ำหอมให้เราเตรียมน้ำมะพร้าวน้ำหอมมาค่ะ800 กรัมแล้วก็ผงวุ้น7 กรัมคนนะคะแช่ไว้เป็นเวลา10 นาทีค่ะเพื่อให้ผงวุ้นอ่อนตัวลงเวลาเอาไปต้มจะได้ละลายง่ายเสร็จในส่วนของวุ้นใสด้านล่างนะคะที่เราจะต้องแช่ผงวุ้นต่อมาตัวที่เป็นวุ้นกะทิด้านบนเนี่ยเราก็ต้องแช่ผงวุ้นด้วยเหมือนกันใช้หัวกะทิกล่อง400 กรัมค่ะเจือจางด้วยน้ำเปล่า200 กรัมนะคะไม่เช่นนั้นเนี่ยกะทิมันจะข้นเกินแล้วก็ผงวุ้น6 กรัมค่ะคนนะคะแช่ผงวุ้นไว้เป็นเวลา10 นาทีแช่ผงวุ้นครบเวลาแล้วก็ให้เรานำส่วนของวุ้นที่แช่ที่เป็นของน้ำมะพร้าวน้ำหอมค่ะมาต้มก่อนเทใส่หม้อลงไปจุดไฟใช้ไฟกลางเราจะต้มไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าผงวุ้นจะละลายดีไม่เหลือเป็นเม็ดทรายคนแบบนี้ไปตลอดค่ะเพื่อป้องกันผงวุ้นเป็นเคลือบติดก้นหม้อเมื่อน้ำเดือดพล่านแบบนี้ก็ให้เราเช็คได้เลยนะคะว่าผงวุ้นละลายหมดแล้วหรือยังเนี่ยค่ะไม่เหลือเป็นเม็ดทรายแล้วแสดงว่าละลายดีหมดแล้วให้เราใส่น้ำตาลทรายลงไปได้เลยค่ะ50 กรัมไม่ต้องใส่เยอะนะคะเพราะว่าน้ำมะพร้าวมันหวานอยู่แล้ววันนี้จึงใช้แค่50 กรัมคนให้น้ำตาลทรายละลายน้ำตาลทรายละลายแล้วปิดแก๊สได้เลยค่ะนำไปเทใส่ถาดสำหรับถาดที่ใช้วันนี้8 คูณ 8 นิ้วสูง 1.5 นิ้วค่ะเทใส่ลงไปแล้วให้เราไปต้มในส่วนของวุ้นกะทิทันทีเลยนะคะมีฟองก็ช้อนออกได้ค่ะใช้หม้อเดิมนี่แหละค่ะไม่ต้องล้างอันนี้ก็เป็นกะทิที่เราแช่ผงวุ้นไว้นะคะเทใส่ลงไปได้เลยจุดไฟใช้ไฟกลางเหมือนเดิมเลยค่ะคนไปเรื่อยๆจนกว่าผงวุ้นจะละลายดีไม่เหลือเป็นเม็ดทรายเนี่ยนะคะตอนนี้น้ำกะทิเดือดพล่านแล้วเราก็เช็คผงวุ้นค่ะผงวุ้นมันจะละลายในจุดที่น้ำเดือดนี่แหละนะคะนี่นะคะไม่เหลือเป็นเม็ดทรายแล้วใส่น้ำตาลทรายลงไป130 กรัมเกลือป่นครึ่งช้อนชาเนื้อมะพร้าวอ่อนหั่นเส้น200 กรัมคนให้น้ำตาลทรายและเกลือละลายนะคะแล้วเดี๋ยวมะพร้าวมันก็จะสุกไปด้วยเลยค่ะพอน้ำตาลทรายและเกลือละลายดีแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะนำไปเทใส่ลงในถาดเทผสมลงไปกับวุ้นน้ำมะพร้าวเลยนะคะเดี๋ยวพอเสร็จออกมาแล้วเนี่ยวุ้นกะทิเขาจะลอยตัวขึ้นมาเองเต็มพอดีถาดค่ะเกือบจะล้นเลยให้เราช่วยคนด้วยนะคะให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยแล้วเดี๋ยวพอวุ้นเซ็ตตัวออกมาแล้วเนี่ยวุ้นกะทิมันจะลอยหน้าขึ้นมาเองแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้เลยนะคะจนกว่าจะเซ็ตตัวดีถ้าใครอยากให้เซ็ตตัวไวเนี่ยพออุ่นๆก็เอาไปเข้าตู้เย็นค่ะจะเซ็ตตัวไวขึ้นตอนนี้วุ้นก็เซ็ตตัวดีแล้วนะคะวินำออกจากตู้เย็นมาค่ะเราก็จะเอามาตัดกันเลยวิธีการตัดให้ตัดจากตรงกลางก่อนแล้วซอยตัดด้านข้างค่ะฝั่งนี้ก็เหมือนกันตัดตรงกลางก่อนซอยตัดด้านข้างวุ้นเนื้อนุ่มพอดีเลยค่ะใช้ที่ตักขนมหวานนะคะตักได้เลยนี่ค่ะวุ้นกะทิก็จะลอยหน้าแยกขึ้นมาเป็น2 เลเยอร์แบบนี้เลยนะคะชัดๆเลยแล้ววุ้น2 ชั้นเนี้ยมันจะไม่ลื่นแยกจากกันเลยค่ะ100%ทำวิธีนี้นะคะใส่กล่องไว้ค่ะนี่นะคะทั้งกะทิและมะพร้าวเลยนะคะที่ลอยอยู่ด้านบนเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูได้เลยค่ะนี่นะคะวุ้น2 ชั้นนี้จะไม่ลื่นแยกออกจากกันเลย100%กัดได้เลยนะคะจะบอกว่าอร่อยมากเลยค่ะเนื้อวุ้นเนี่ยนุ่มเด้งพอดีนะคะไม่อ่อนเกินไปไม่แข็งเกินไปแล้วก็หอมมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยมากๆส่วนตัววุ้นกะทิเนี่ยความมันความหวานแอบเค็มพอดีมากๆเลยค่ะทุกอย่างกลมกล่อมลงตัวอยากให้ลองไปทำกันดูเลยนะคะรับรองว่าทำกินได้ถ้าทำขายเนี่ยขายดีแน่นอนค่ะวันนี้วิขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ